มาอีกแล้วเด้อมันลงมาแล้วนะตัวเอง มืด ถ้าว่าจะ มา ได้แบ ก บถือร่มนี่มันเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูปลายตึกใบหยกเห็นไหมคือแถวปลายตึกใบหยกนี่คือแถวเจ้าแล้วไง ถ้าเป็นอยู่บ้านนี่แม่ตอนนี้แม่กำลังไล่ให้หาปิดเครื่องแล้วเนี่ย ปิดโทรศัพท์ปิดทีวี ปิดโทรศัพท์ปิดทีวีถอดปลั๊ก